สวัสดีครับวันนี้กับภาพพี่น้องมาตึกปูตึกป่าให้เก่าครับอยู่หวยอยู่ห้องกับแม่พ่อยสวัสดีค่ะเป็นละเอาไปเบิ้งไปรุ่นน้ำกันพี่น้องมันนี้ตึกป่าน้ำมันแห้งป่าโล่งครับ ไปรุ่นน้ำกันครับโอ้เอาครับปลาแรกแหกมันปลาเล็กปลาน้อยโหซักเลยนะเอาสวยเด็กปูเป็นพวกมาละปูเออมันเด็กเป็นพวกน้ำเบิ้งมันเด็กน้ำสองตัว โซนสองตัวมันเดินจังยกมันจังพวกมันยกเร็วมีได้พวกนะบอกยกยับมันยกเร็วโอ้ลมแห้งเลยครับพี่น้องครับลมแห้งมาแล้วไปอยู่กลางห้วยพุ่นละอยู่กลางห้วยเอายกแดดลมแล้วครับพี่น้องโอ้ยตัวนั้นให้ต้องแป้งอยู่อะไรทีนึงให้ต้องแป้งอยู่รู้แค่ละเนาะใช่อยู่เว้ยสะดุ้งกับสะดุ้งพ่อยนะสองผมมีแล้วบ้านนี้อีก3-4 คนอีกฟองขาดออกไปซ้ำ ขนาดอยู่ไปซ้ำบ่มือแรกน่ะติดต่อได้แล้วมือเอายกนี่มีรุ่นพี่น้องมีรุ่นเขาครับเป็นปลาเค็งปลาขาวครับพี่น้องปลาเค็งกับปลาขาวร่วมกันปลาซ้ำปลาปิสะดุ้งขาดสะดุ้งเปื่อยเอาพี่น้องพอได้เก็บอยู่ครับสะดุ้งกับสะดุ้งขาดเปื่อยดอกสะดุ้งกระไดนี่เขาครับนี่เขานี่แหละครับพอได้เก็บได้กำพี่น้องครับจอบบ้อนเราจอบบ้อนเราครับพี่น้องป่ากำลังลงครับตอนนี้ยังมือแรงครับโดดตรงเลยพี่น้องครับประคอปนนี่เขาครับของบหลายตัวแล้วครับ3-4 ตัวส่วนมากจะเป็นปลาน้อยแต่เงินลงพอดีเลยนี่สะท้อนแสงบ่มีโดดบ่มีโดดมีตัวครับ
แล้วนะโอ้ไปกันนะไปกันนะไปกันนะเครื่องโตแล้วโอ้ยหน่อยเรื่องเกิดที่เดือด อืมอืม โอ้ยตัวนี้บอกที่เดือดแห้ง ตัว ตัวเดียว ตัวเดียวคนละ กันที่เดือดแห้งเลยเนาะ เอาเครื่องตัวแล้วไปแล้วเครื่องตัวแล้ว กระดุมกับเปื่อยเลยเว้ยมันแต่หูจักใส่กล่องค่ะ บ่ทันมีอืมอืม โอ้จ้ะ อืมเก็บตัวแล้วครับ สองโต 2 ตัว เครื่องเต็มนะนี่เหรอโอ้ปูสุดตัวนี้นี่เห็น กระดุมดอยมันมานใช่ไหม โอ้ยเปื่อยเป็นเปื่อย อืม ไปซ้ ดุมตรงนี้ เอาพี่โดดเอาโอ้บาดนี่เอาปลาลด ำกล่องขาดกันเนาะ ท่านบ่ล่ะ ทำเลยนี่คือตัวนี้ ตัวนึงเครื่อง ไปกล้องข้างก็แหละนี่จ้ะแต่ได้ใจ เอาปลากำลังมาบาดนี่ หักเลยเลยเนี่ย เอา โอ้ยได้ตัวเดียว 2 ตัว เอาจมูกไปนอนนำละมื้อนี้ตัวปลาซ้อยนี่เบิดจะบอกลงไปพุ่นแล้ว โอ้ยบาดนี่เอาแต่สวดๆเอา พักเลยแต่ไม่ตายที่เชื่อเห็นบ่เห็น เอา บ่ บาดนี่ครับออกลากกับเพื่อน เห็นบ่พักกับกบเก็บเอา บาดมากับมาคักอยู่ เขาถือไว้ด้วยยายจะเอาไม่หัว เอาเสียบเครื่องสูงก็นี่ นี่สั่นนี่ลงแล้วคุณมันจักไปเครื่องโตนี่ลง เอาแล้วเครื่องนึงแล้วเครื่องนึงแล้ว มักเธอได้มักเกิดนะ เรียบร้อยรอเป็นลายๆครับเอาออกป้องขาดแล้วตัวนั้น ลงกระยังพอดี ลงกระยังพอดีมันขาดเนาะ ยามันดอกมันถือดีได้ห้านก็ดีอันเอาที่อดีๆมาลงมันก็มักเนี่ยถึงแบบ เงียบ วูดมาน่ะ โอ้ โอ้แต่เรื่องจับไปด้วยยายแต่มันรอดกันลุดว่าแต่จ้าเบิ่งนี่เจ้าของยังสูง ตัวเดียว ทีเดียว เห็นบ้านน่ะเป็นหมูอยู่มองป่าตะลานนี่เพื่อนนี่มันก็มาด้วยลมโอ๊ยเดือนนามก็ได้ มันจะสร้าง โอ้อยู่ข้างนอก รุดก็นอตัวนะ โอ้เหนื่อยด้วยพุ่นน่ะ เนี่ยแต่เนี่ยละเอาตรงนี้สักก่อน อ๋อในสะดุ้ง2 ตัว
ดอยู่แจ่สะดุ้งครับ ก็มันไปมันเป็นลูกกระไดถ้ามันเอาหมูมา โคตรง่ายแต่ได้บ้าน ขอไปทิปไปทางนี้ก่อนครับพี่น้องครับแล้วพอกันไม่ในคลิปหนาเดี๋ยวสรุปปลาให้เบิ่งอีกเสียหนึงครับแบดเบิร์ดครับพี่น้อง จะไม่อยู่บ้านค่ะ นะครับแล้วพอกันในคลิปหนามือสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สรุปปลาผลงานมือนี้พี่น้องได้กระมังหนึ่งครับเป็นตัวงามไทยปลาลุดปลาขาวปลาเค็งนี่ละผลงานมือนี้ได้หลายเติบเป็นยังไงคนยก ฮะมันข้ามโพดบ่ยังมาดอก มันข้ามเร็ว ปลาลดกำลังพึกแหม ครับพอกันในคลิปหน้าพี่น้องมือนี้สวัสดีครับ